ฉันก็แค่มาดูสภาพของคนที่ทิ้งฉันไปว่าเป็นยังไงบ้างก็ยังเป็นพ่อค้ากระจอกเหมือนเดิมจะให้ฉันอยู่ขายของช่วยคุณหรอร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็นฉันทำไม่ได้หรอกฉันเหมาหมดทั้งร้านไปทำอะไรมาให้ฉันกินหน่อยสิเราเลิกกันไปตั้งหลายปีแล้วคุณมาทำแบบนี้เพื่ออะไรฉันก็แค่มาดูสภาพของคนที่ทิ้งฉันไปว่าเป็นยังไงบ้างแต่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะก็ยังเป็นพ่อค้ากระจอกกระจอกเหมือนเดิมชีวิตของผมตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วยังจะกล้าพูดอีกวันต้องตื่นแต่เช้ามาขายของจนดึกมันจะได้สักกี่บาทเชียวแล้วอีกอย่างจะหาแฟนใหม่ทันทีหาให้มันดีๆกว่านี้ไม่ได้หรือไงมีอะไรเทียบฉันได้บ้างทีละคะเธอคนนี้คือเขาคือแฟนเก่าที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังว่าเคยเกือบทำลายชีวิตของผมไปแล้วใบนี้ใช้จริงๆหรอใบนี้มันแพงมากเลยนะแค่คุณชอบก็พอแล้วฮัลโหลนี่แกถึงไหนแล้วมาสายต้องโดนทำโทษหมดขวดนี่ยะหมดขวดก็หมดสิฉันกลัวที่ไหนล่ะเธอรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันรีบไปไม่เมาไม่กลับหวานคุณเพิ่งกลับมาจะออกไปอีกแล้วหรอนายคุณบอกให้ผมรีบเก็บร้านแล้วเราจะกลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันไงคุณไม่ได้ยินหรอว่าเพื่อนฉันชวนไปปาร์ตี้คนไม่มีเพื่อนแบบคุณไม่เข้าใจหรอกกลับบ้านไปกินข้าวคนเดียวเถอะฉันจะไปละเดี๋ยวคุณไม่ไปสักวันได้ไหมจะให้ฉันอยู่ขายของช่วยคุณหรอร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็นฉันทำไม่ได้หรอกฮัลโหลจูเนียเพื่อนฉันกลับกันหมดแล้วทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวอ่ะฉันไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมรีบไปรับคุณเดี๋ยวนี้เลยหวานนี่คุณกินกันกี่คนเนี่ยทำไมค่าอาหารได้เป็นหมื่นเงินแค่หมื่นกว่าบาทคุณก็งกแล้วหรอมันไม่เกี่ยวงกหรือไม่งกแต่ผมว่าเงินนี้มันมากเกินไปแสดงว่าคุณไม่เห็นว่าฉันมีค่ามากพอกับเงินแค่นี้ใช่ไหมใช่ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่านี่เหรอเพื่อนที่คุณบอกทุกครั้งที่กินเสร็จก็ทิ้งคุณไว้อยู่คนเดียวสุดท้ายผมก็ต้องคอยมารับคอยมาจ่ายเงินอย่างน้อยพวกเขาก็ทำให้ฉันมีความสุขได้ไม่เหมือนกับคุณในหัวคิดแต่เรื่องงานท่านแน่จริงถึงก็อย่าใช้เงินของผมสิเพื่อนของคุณทำให้คุณมีความสุขหรอพวกเขาก็แค่หลอกให้คุณมาเลี้ยงเขาเห็นว่าคุณหัวอ่อนหลอกง่ายนี่คุณคุณจำไว้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้คุณมีความสุขและเขาจะจริงใจต่อคุณในหัวเขาคิดอะไรอยู่คุณก็น่าจะรู้ดีคุณอย่าเชื่อคำพูดของใครง่ายๆเพราะเพียงแค่คำพูดมันพิสูจน์อะไรไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาคุณกลับบ้านไปคุณหมายความว่ายังไงก็ไม่มีอะไรหรอกผมทนคุณมามากพอแล้วต่อจากนี้ไปเราต่างคนต่างเดินเราเลิกกันสภาพนี้แล้วฉันค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยทำไมล่ะก็คุณยังกระจอกเหมือนเดิมไงชีวิตคุณคงลำบากมากเลยใช่ไหมคุณอยากให้ฉันสงสารคุณไหมล่ะที่รัก
ชีวิตเราตอนนี้ลำบากมากไหมคุณคิดว่ายังไงล่ะแค่ฉันต้องดูแลตลาดช่วยคุณแบบนี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วทุกคนคะเหนื่อยหน่อยนะคะไม่เหนื่อยค่ะเจ๊อ๋อผมลืมบอกคุณไปเลยว่าผมกับใบเฟิร์นเราสองคนเป็นเจ้าของตลาดถ้าวันไหนคุณอยากกินอะไรเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ตลอดเลยนะเพราะว่าผมให้คุณกินฟรี